เที่ยวฮ่องกงเนี่ยสนุกกว่าที่คิดคิดไม่ได้มาฮ่องกงมาเป็น10 ปีแล้วค่ะกลับมาอีกทีคือ enjoy เวอร์ถ่ายรูปสนุกมากมุมถ่ายรูปเยอะมากมีทั้งงานสถาปัตยกรรมเท่ๆตึกเท่ๆเดี๋ยวมาแชร์ให้ดูว่ามีที่ไหนที่กิฟชอบบ้างเผื่อใครมีโอกาสได้มาตามรอยไป let's goคิดแบ่งที่เที่ยวเป็น2ฝั่งค่ะก็คือฝั่งฮ่องกงกับฝั่งเกาลูนครึ่งแรกเดี๋ยวเราไปเที่ยวฝั่งฮ่องกงกันก่อนฮอลลีวูดโรดเนี่ยเป็นถนนที่เก่าแก่เป็นอันดับ2ของฮ่องกงเลยแต่ด้วยความที่ฝั่งนี้เมืองมันอยู่บนภูเขาบันไดก็เลยจะเยอะนิดนึงแต่พอเมืองเป็นชั้นๆแบบนี้นะกิ๊บว่าถ่ายรูปสวยดีนะทริปนี้กิ๊บใช้ Galaxy S23 ถ่ายรูปทั้งทริปเลยค่ะแล้วก็ใช้เลนส์เทเลถ่ายบ่อยมากมันทำให้ฉากหลังดูใกล้ดีนายแบบกิตติมศักดิ์เดินหรือว่ายืนไหนเสื้อดำวันศุกร์รู้เหรอใช่เชิญไกลแล้วเกินนายแบบจำเป็นของทริปนี้คือพี่สันพี่รหัสสมัยเรียนถาปัตย์ของกิฟเองค่ะมีมันเหมือนนี่แหละโจ๊กเกอร์อ่ะเหมือนปะคล้ายๆปะโอ้ยโจ๊กเกอร์มันใหญ่ดีเยอะต้องให้เขาเดินเหมือนอย่างนั้นได้ปะเดินแบบไหนอ่ะเดินแบบเป็นโอเคมาละไหนเดินมุมตรงนี้กิฟก็ใช้เลนส์เทเลเหมือนกันออกมาเป็นงี้ใกล้ๆกันตรงนี้เนี่ยก็จะมีสตรีทอาร์ตด้วยเห็นใครๆเขาก็แวะมากิฟก็เลยแวะมาซะหน่อยเดี๋ยวแล้วใครถ่ายรูปอ่ะไม่ใช่ไม่มีนี่ไงถ้าใครมาฮอลลีวูดโรดตอนเช้าเนี่ยเวลาถ่ายรูปมันจะย้อนแสงนิดนึงถ้าถ่ายปกติหน้าก็คงมืดไปแล้วถ้าเกิดว่าฉากหลังสว่างขนาดนี้แต่ว่า S23 Ultra เวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันทำให้หน้าเราไม่มืดและฉากหลังก็ยังเก็บได้ครบด้วยสบายสถานีต่อไปไทควันค่ะที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่เคยเป็นสถานีตำรวจแล้วก็เคยเป็นคุกมาก่อนเป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของฮ่องกงเลยส่วนต่อเติมที่ดูใหม่ๆเนี่ยออกแบบโดยสถาปนิกระดับโลกค่ะชื่อว่า Herzog and de Meuron เป็นสถาปนิกที่ได้รับรางวัล Pritzker Prize เมื่อปี 2001 อารมณ์เหมือนรางวัลโนเบลสำหรับสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ยกิฟอยากมาดูงานนี้มากดีใจมากที่ได้มาบางคนอาจจะสงสัยว่าต่อเติมซะดูใหม่เลยมันจะดีเหรอทำไมไม่รักษาไว้ให้เหมือนของเดิมอันนี้เป็นวิธีที่กิฟเห็นสถาปนิกระดับโลกเขาทำกันบ่อยนะก็คือทำให้เห็นชัดๆไปเลยว่าตรงไหนใหม่ตรงไหนเก่าเพราะว่าตึกมันก็ได้รับการรีโนเวทมาเรื่อยๆตามยุคสมัยถ้าบอกว่าทำให้เหมือนของเก่ามันก็ตอบยากนะว่าจะทำให้เหมือนยุคไหนและการรีโนเวทตามยุคสมัยเนี่ยมันก็ทำให้ตึกเก่าๆมันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งแทนที่จะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาเพราะไม่มีการใช้งานตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่สาธารณะให้คนเข้ามาพักผ่อนได้ชิลเวอร์เดี๋ยวเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันที่กิ๊บสังเกตคือที่นี่เขาไม่ค่อยห้ามถ่ายรูปด้วยนะคือถ่ายรูปเล่นได้สบายถ้าใครมาอย่าลืมถ่ายรูปบันไดวนสวยๆอันนี้ด้วยเผื่อใครยังไม่รู้รุ่นนี้สามารถถ่ายภาพแบบ multi exposure หรือว่าถ่ายภาพซ้อนได้ด้วยวิธีการแบบละเอียดเดี๋ยวกิ๊บแปะในคอมเมนต์มาให้ก็คือพอเราถ่ายภาพแรกแล้วมันจะขึ้นเป็นลายจางๆให้เราไปถ่ายซ้อนกับภาพต่อไปถ้าให้กิ๊บแนะนำก็คือถ่ายกับมุมที่เรียบๆแล้วก็คอนทราสต์จัดๆแบบฉากขาวฉากดำเสื้อขาวเสื้อดำอะไรเงี้ยจะเห็นชัดมากหรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้อันนี้คือพยายามจะเซลฟี่หมู่ง่ายชอบเลยอ่ะเห็นทุกคนนะโอ้สบายได้นะอันนี้คือกิ๊บเป็นคนกดชัตเตอร์นะในมือถือ S Pen อยู่เราเป็นเจ้าของเครื่องเราต้องมีสิทธิ์ในการเลือกที่จะกดชัตเตอร์ตอนที่เราดูดีสถานีต่อไป Central Market ค่ะตึกนี้มันเท่เพราะมันเป็นตึก4ชั้นสไตล์ Bauhaus เผื่อใครไม่รู้จัก Bauhaus เป็นโรงเรียนศิลปะแล้วก็งานออกแบบในเยอรมันช่วงศตวรรษที่20คือจากเดิมศิลปะและงานออกแบบมันจะแบบว่าลายเยอะๆหน่อยใช่ไหมก็มี Bauhaus นี่แหละที่มาสร้างวลี less is more งานออกแบบเหลี่ยมๆเลขาคณิตรวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์ดังๆหลายอันที่เราเห็นกันเนี่ยก็มาจาก Bauhaus นี่แหละเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เป็นตลาดสดค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะกับยุคสมัยมากขึ้นมีร้านขายของร้านอาหารต่างๆโดยที่ก็ยังอนุรักษ์ดีไซน์แบบเดิมไว้อยู่บันไดเนี่ยคิดว่าเท่มากดูแบบดีเทลโค้งๆอะไรพวกนี้สิก็แวะมาถ่ายรูปกันได้จระเข้ชูคอจระเข้ขี่กัน
กิ๊บเนี่ย ไม่ใช่เขาจับได้เฉยพี่ชันซื้ออะไรไป มี Toy Story ไป เห็นไหมกิ๊บเดาไม่ผิดเลย ตาแป๋วไง น่ารักนี่คือเข้า หนึ่ง เติม เข้า1 รอบได้ของ1 อย่าง เติม เข้า ของ 2 รอบก็ แน่ตัวอะไรอ่ะ เข้าอีกรอบได้อีกตัวไหมเนี่ย พอแล้ว ต่อไปเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คมุมอินสตาแกรมยอดฮิตคือเป็นไหนไป ใช่ตามมา เอาจริงที่นี่หลายๆคนกูเคยเห็นแล้วแหละ นั่นก็คือชอยฮังเอสเตทหรือว่าอพาร์ตเมนต์สีรุ้งนั่นเอง เราก็เดินถ่ายรูปเล่นกันแบบเพลิดเพลิน อันนี้ไงถ้าเราออกเนี่ยจัด ลมแรงไปหน่อย เรื่องของเรื่องคืออพาร์ตเมนต์เนี่ยสีซีดกว่าที่กิฟคิดว่าเยอะเลยค่ะโดยความที่มันเก่าแล้วเนาะกิฟก็เลยเอาภาพไปแต่งเพิ่มใน Lightroom Mobile ด้วยเครื่องมือ masking ที่มันทำให้เราสามารถระบายโซนที่เราจะแต่งรูปได้ ซึ่งตัว S23 Ultra เขาก็มี S Pen ทำให้เราแบบแต่งได้ละเอียดเท่าที่เราต้องการเลยกิฟก็ brush ซะแบบกริปเลยแล้วก็ค่อยดึง saturation ขึ้นเท่านี้ภาพก็สวยแล้ว ต่อไปเราไปย่านจิมซาจุยกันค่ะแถวเนี้ยจะมีพวกมิวเซียมพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆเยอะมากเรียกว่าอยู่โซนเนี้ยได้ทั้งวันสบายๆที่แรกที่เราจะไปกันชื่อว่า K11 Art Mall กิฟเรียก K11 ตามป้ายไปนะ อันนี้ตอนที่ไปกิฟก็หลงนิดหน่อยก็เลยต้องเดินข้ามถนนจริงๆอาจจะไม่ต้องข้ามแต่ก็เป็นความโชคดีว่าอุโมงค์ข้ามถนนที่นี่เนี่ยถ่ายรูปขึ้นอยู่รูปนี้น่าจะเป็นหนึ่งในรูปที่กิฟชอบที่สุดของทริปนี้แหละความดีงามคือจุดสว่างก็ยังมีรายละเอียดจุดมืดก็ไม่มืดเกินเป็นความเก่งของ S23 Ultra พอเข้าในห้าง K11 แล้วเนี่ยก็จะเจอของดีค่ะคือโถงที่อลังการมากช่วงที่กิฟมาเนี่ยเขามีจัดแสดงงานศิลปะด้านบนพอดีดีเนาะที่นี่มีอะไรให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพอออกมานอกห้างแล้วก็จะเป็นวิวทะเลอลังการอย่างนี้ค่ะใครหิวกาแฟตรงนี้มีร้านกาแฟอยู่ก็สามารถพักดื่มกาแฟชมวิวชิลๆได้อันนี้แดดจะแรงเกินคำว่าชิลไปนิดนึงแต่ก็พอได้อยู่อากาศไม่ได้ร้อนมากเดินใหม่นิดนึงก็จะเป็นฮ่องกง Cultural Center ค่ะเห็นรอยนิ้วมือไหมเนี่ยกิ๊บยังเช็ดไม่หมดเลย ไม่รู้ เอ้ยออก เอาไปลงเลยตรงนี้ เฮ้ยโหดูเที่ยดู กิมเอิญไปเห็นแก๊งคุณลุงนั่งด้วยกันอยู่พอดีแล้วมุมแสงอย่างสวยก็เลยต้องเก็บภาพไว้หน่อยแล้วพอดีหันไปเห็นหุ่นอยู่ข้างหน้าก็เข้าไปถ่ายรูปด้วยหน่อยและที่นี่ก็มีมุมนี้ที่กิฟอยากมาเทป้า อันนี้เป็นมุมยอดฮิตแต่ว่าคนเต็มเลยไปส่องหน่อยก็ได้แบบนี้แหละ มันก็เป็นโถงทางเดินธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าเพอร์สเปกทีฟมันเท่ดีแล้วเป็นแบบคอริดอร์สามเหลี่ยมอะไรเงี้ยปรากฏว่าคนไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะกิฟก็เลยมีโอกาสได้มาเก็บภาพนิดหน่อยมุมข้างนอกกิฟว่าก็เท่เหมือนกันเป็นเพอร์สเปกทีฟพุ่งๆเหมือนกันแต่พอเดินไปอีกฝั่งปรากฏว่าฝั่งนี้มีแดดค่ะก็สวยไปอีกแบบแต่อันนี้มันโค้งอ่ะไม่ใช่กิ๊บนึกว่าเขาต้องไปทางนู้นกันไม่ใช่หรอ ไม่คือถ้าเกิดว่ามันจะให้มันแบบ มีแสง คือมัน สาด ใช่มันน่าจะต้องเป็นอันนี้แหละเพราะว่า แต่ถ้าฝั่งนู้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมมันก็น่าจะสะอาดเหมือนกันไหม อาจจะไม่ ฝั่งทะเลก็มีทางเดินให้เรานั่งชิลชมวิวกันด้วย ตั้งใจทำงานเหลือเกินเลยทำไมครับทำไมต้องตั้งใจขนาดนี้ เรามาเที่ยวต้องได้งาน สถานีต่อไปนอกจากเราจะไปไหนนะ M+ ไงเราไป M+ อ๋อไอ้พาเลท พาเลทอะไร เอ้าไม่ได้ไปอีพาเลทมิวเซียมหรอ ด้วยแล้วก็ M+ ด้วยแต่อยากไป M+ มากกว่า สรุปไม่ได้ไปนะพาเลทมิวเซียม ชื่อที่นี่อ่านว่า M+ นะคะเป็นมิวเซียมน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองออกแบบโดยสถาปนิกคนเดียวกับที่ไถขวัญก็คือ Herzog and de Meuron
งานพวกนี้ดูในเว็บไซต์พวก Arc Daily มันก็อารมณ์หนึ่งอะแต่มันสู้ไม่ได้เลยกับการมาเห็นของจริง โปรแบบแหวกอะเห็นไหม อะไร นั่นไง โปรแหวก เออ ทำไมคุณเป็นคนมีความคิดแบบนี้ครับ ผมยืนดูตั้งนานผมยังไม่เห็นความคิดอย่างนี้เลยยังไม่เห็นภาพอย่างนี้เลย พี่มีจินตนาการอะ จะมาดูอะไรครับที่นี่ จริงๆตอนแรกตั้งใจจะมาดูตึกเฉยๆตึก M Plus Museum เนี้ยพอดีว่าเขามีจัดเทศกาลของคุณยาโยอิคุซามะ ถ้าจะเข้าชมนิทรรศการที่นี่เนี่ยต้องเสียตังค์ซื้อตั๋วนะคะ แต่ว่าจะเข้ามาเดินเล่นเฉยๆก็ได้เพราะว่าในนี้ก็สวยอยู่ เดิมทีเนี่ยกิฟก็ไม่ค่อยเข้าใจงานของคุณป้ายาโยอิเท่าไหร่จริงตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าอย่างน้อยๆเรื่องที่รู้เนี่ยคือการมาดูงานจริงเนี่ยมันคนละเรื่องกับการเห็นภาพในเน็ตเลย คือดูสเกลและขนาดของภาพแต่ละภาพแล้วลองนึกถึงว่าการที่คุณป้าเขาจะหลดฝีแปรงไปแต่ละตวัดจนกลายเป็นภาพที่ใหญ่ขนาดเนี้ยคือมันน่าทึ่งเหมือนกันนะคือกิฟเข้าใจว่าคุณป้าเขามีภาวะย้ำคิดย้ำทำซึ่งกิฟเองก็มีภาวะนี้เหมือนกันก็เลยรู้สึกเข้าใจว่าสำหรับคนที่เป็นภาวะเนี้ยการทำอะไรซ้ำๆแบบเนี้ยมันช่วยได้จริงๆห้องอื่นก็มีงานนิทรรศการอื่นๆนะคะอันนี้เป็นหนึ่งในงานที่กิฟชอบเป็นการส่วนตัวคือศิลปินเขาให้คนที่มาดูงานเนี่ยเขียนจดหมายถึงใครก็ได้แล้วก็ฝากไว้ที่นี่มันเหมือนเขามอบพื้นที่ให้เราได้เขียนระบายอะไรสักอย่างออกมาอาจจะเป็นเรื่องที่เราอยากจะบอกใครสักคนแต่ไม่มีโอกาสได้บอกเราก็สามารถเขียนแล้วฝากไว้ที่นี่ได้ตอนค่ำๆเนี่ยเรากลับกันมาที่แถวห้าง K11 ค่ะตรงลานหน้าอ่าวตรงนี้ชื่อว่า Avenue of Stars เป็นที่เขารวบรวมเอารอยฝ่ามือแล้วก็ภาพของนักแสดงและคนในวงการฮอลลีวูดที่มาจากฮ่องกงมาประทับเอาไว้ให้เราได้ชมกันบนถนนเส้นนี้เพราะว่ายุคนึงเนี่ยหนังฮ่องกงก็เคยรุ่งเรืองมากๆ นี่คือใครครับ นี่คือบูสลี เขาเป็นใครครับ เขาเป็นใครเขาคือบูสลีไงไม่รู้จัก เขาเป็นอะไรกับกิฟลีหรือเปล่า เป็นญาติกันไม่นะไม่รู้ กิฟตั้งใจมาหาคุณหว่องกาไว้ค่ะในฐานะที่ใช้หนังเขาเป็น reference เยอะมากแต่ทางก็ยาวมากแล้วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักที ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่ ระหว่างที่เดินเนี่ยก็เจอชื่อคนดังหลายคนเลยทั้งเจ็ตลีแจ็คกี้ชานกงลี่โทนี่เหลียงแต่เดินเท่าไหร่ก็ไม่เจอคุณหว่อง นี่เริ่มสิ้นหวังแล้วนะว่าจะมันไม่มีไม่ได้มันต้องมี ถึงจุดหนึ่งกิฟก็ ยอมแพ้แล้วก็เลยมานั่งเล่นดูวิวดูผู้คนแทนบรรยากาศดีมากๆแล้วทุกวันตอน2 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะมีโชว์ Symphony of Light ค่ะที่ตึกฝั่งตรงข้ามเขาจะเปิดไฟวิบวับวิบวับพร้อมกันเห็นว่าเมื่อก่อนมีจุดพลุด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแล้วในที่สุดหลังดูไฟจบเราก็เจอคุณหว่องกาไว โจว่าสูว่าเจอหว่องกาไวแล้วเจอแล้วมีโจชิงฉือด้วย กับกล่องกาวาอยู่ติดกัน อยู่ติดเอาเหรอคลิปก็หากับพี่เมฆไม่เจอผมมัวแต่หามือใช่ค่ะไม่ได้มาเป็นมือมาเป็นภาพแทน ในที่สุดก็เจอนะครับหลังจากวงกาไว หาตั้งนาน ก็เป็นการเซเลบเรตนะครับที่จะเจอวงกาไวเราจะเปลี่ยนสีวิดีโอเป็นแบบวงกาไว2 วิ เอาละ โอเค มาฮ่องกงทั้งทีต้องเดินถ่ายรูปเล่นบรรยากาศตอนกลางคืนหน่อยกิฟนั่งรถไฟมาที่ย่านมงก๊กค่ะเป็นย่านที่มีตลาดนัดเยอะแต่ว่านี่กิฟมาดึกตลาดก็เลยวายหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแถวเนี้ยมีป้ายไฟแสงสีให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดกิฟตั้งใจจะลองใช้โหมดโปรของ S23 Ultra ถ่ายรูปแบบที่รถแท็กซี่ชัดแต่ว่าข้างหลังมันลากเป็นเส้นๆได้หรือไม่จริงๆต้องแพนตามแท็กซี่สิใช่ปะใช่ มันต้องชัตเตอร์สปีดช้าหน่อยใช่ป่ะถึงจะแบบใช่เนี่ยเอาใหม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยขายโทรศัพท์ ทำไมอ่ะ จะถ่ายคือตรงเนี้ยข้างหลังป้ายนีออนมันเยอะมากก็เลยคิดว่าถ้ารอแท็กซี่วิ่งผ่านชึบแล้วเราเปิดใช้โหมดโปรของแท็กซี่มาเราใช้โหมดโปรอ่ะแล้วเราก็แบบว่าแพนตามเล็กน้อยเปิดชัตเตอร์นานหน่อยมันก็จะได้เป็นแบบว่าแท็กซี่ชัดแล้วข้างหลังเป็นเส้นฟังรู้เรื่องใช่ไหม
รู้สึกมันพูดไม่รู้เรื่องเลย เอาจริงยากกว่าที่คิดเหมือนกันนะ เพราะว่ากิฟก็กะจังหวะความเร็วแท็กซี่กับการแผนกล้องไม่ค่อยถูก นี่กิฟก็เพิ่งลองถ่ายครั้งแรกเหมือนกัน ไหนจะต้องรอให้มีแท็กซี่ขับผ่านมาอีก วัน เมื่อกี้ก็พอได้แล้วนะ แบบได้ปะได้แหละ แค่มันยังไม่มันอีกนิดนึงอะ แล้วระหว่างถ่ายกิฟก็คิดขึ้นมาว่า แล้วถ้าเปลี่ยนจากรถเป็นคนล่ะ เป็นคนเดินข้ามถนนแทนอะไรอย่างนี้ ก็เลยให้พี่สันเป็นนายแบบให้อีกแล้ว ก็ลองกันอยู่หลายรอบพี่สันเดินจนเมื่อยอะปรากฏว่ายากกว่าเดิมอีก คือมันก็พอได้นะ แต่มันก็แบบอีกนิดนึงอะอีกนิดนึงหน้ามันแปลก เพราะคนตัวมันขยับคือแบบสมมุติเวลาคนมันเดินเนี่ยไหลมันก็จะขยับอะไรอย่างเงี้ยเนาะยิ่งเดินเร็วๆมันยิ่งแบบยิ่งห้ามไม่ได้นะรถมันเลยจะง่ายกว่าไง ๆ หลังจากความพยายามอยู่เป็นชั่วโมงในที่สุดก็ได้ช็อตที่ต้องการค่ะ หลังจากความพยายามอยู่ ไปหลาย นา รู น ป มากแล้วก็ได้เป็นรูปนี้นะครับ ภูมิใจเหมือนกันนะ ใครอยากเล่นเทคนิคนี้ก็ไปลองกันได้ มิชชั่นสำเร็จแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันต่อ แล้วก็มาจะเอ๋คนหน้าคุ้น สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านที่เป็นแฟนคลับของกิฟลีไม่ใช่แฟนคลับผม ๆเอาจริงกิฟชอบฮ่องกงมากเลย คือไม่คิดว่าจะชอบขนาดเนี้ยคลิปนี้ยาวมากเลย ใครดูจนจบคอมเมนต์บอกกันหน่อย ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า